ภูเขาไฟคืออะไรคำว่าภูเขาไฟมีที่มาจากนามของเทพเจ้าแห่งไฟของโรมันนามว่าวากัน คนจำนวนมากคิดว่าภูเขาไฟนั้นมีลักษณะคล้ายกับภูเขาไฟลูกกรวยแต่ภูเขาไฟนั้นมีหลายชนิดเช่นภูเขาไฟแนวที่ราบสูงภูเขาไฟรูปโลกภูเขาไฟรูปโดมขณะที่ภูเขาไฟระเบิดนั้นมักมีแก๊สหลายชนิดส่งออกมาเช่นน้ำคาร์บอนไดออกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ไฮโดรเจนฟลูออไรด์ไฮโดรเจนคลอไรด์และไฮโดรเจนซัลไฟด์หินเหลวหรือแมกมามักจะอยู่ใต้ผิวโลกเมื่อมีการดันตัวขึ้นมายังผิวโลกจะมีลักษณะของเหลวที่เรียกว่าลาวารู้หรือไม่ 75% ของภูเขาไฟบนโลกมักอยู่บริเวณที่เรียกว่ามหาสมุทรแปซิฟิกและเรียกบริเวณนี้ว่าวงแหวนแห่งไฟภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะมีชื่อว่าโอลิมปัสมอนมีความกว้างของปากปล่องถึง600กิโลเมตรและมีความสูงจากพื้นถึง21กิโลเมตรพิมมัสคือหินลักษณะพิเศษที่สามารถลอยน้ำได้มันยังใช้ในการขัดตัวและขจัดสิ่งสกปรกออกจากร่างกายได้อีกด้วยการระเบิดของภูเขาไฟเกิดจากการปะทุของแมกมาเมื่อแมกมาขึ้นมายังผิวโลกเรียกว่าลาวาสวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะไปพบกับปรากฏการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะเรื่องภูเขาไฟระเบิดนะคะโดยที่เราจะส่งนักข่าวสาวสวยของเราไปสัมภาษณ์ประชาชนหรือว่ากลุ่มนิสิตนักศึกษานะคะว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับปรากฏการณ์ภูเขาไฟระเบิดนะคะหรือว่าจะมีวิธีการรับมืออย่างไรหากอยู่ในสถานการณ์นั้นนะคะเราไปชมกันเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะจะมาขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับการระเบิดของภูเขาไฟอะค่ะถ้าเกิดเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดคุณจะมีวิธีการรับมือยังไงคะขุดหลุมหลบภัยค่ะมุดลงไปอยู่ข้างใต้ดินค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะจะมาขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดอะค่ะถ้าเกิดเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดคุณจะมีวิธีการรับมือยังไงคะก็วิ่งหนีอะค่ะแล้วก็เตรียมฟังข่าวสารจากทางรัฐบาลว่าเขามีวิธีให้เราหนียังไงอพยพยังไงอะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะจะมาขอสัมภาษณ์นะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดถ้าเกิดเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดคุณจะมีวิธีการรับมือยังไงคะถ้าคุณอยู่ในเหตุการณ์นั้นก็เตรียมอพยพค่ะแล้วก็ฟังประกาศเตือนภัยแล้วก็เตรียมยารักษาโรคแล้วก็ซื้อแมสไว้ปิดป้องกันควันเวลาภูเขาไฟระเบิดค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะถ้าเกิดเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดถ้าคุณอยู่ในเหตุการณ์นั้นคุณจะมีวิธีการรับมือยังไงคะก็นะครับอย่างแรกเราก็ควรจะตกใจกันก่อนนะครับเมื่อตกใจแล้วเราก็ต้องเริ่มจากการตั้งสติของเรานะครับว่าเราควรทำอะไรลำดับต่อไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในพื้นที่เสี่ยงภัยขนาดนั้นจริงๆก็น่าจะมีพื้นที่สำหรับอพยพนะครับเมื่อเรามีสติเสร็จแล้วเราก็ไปเก็บข้าวของถ้ามีเวลานะครับจากนั้นเราก็อพยพไปตามสถานที่ที่เขาบอกไว้นะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าที่คิดได้ขนาดนั้นนะขอบคุณมากค่ะวิธีการป้องกันอันตรายจากภูเขาไฟ 1. สวมเสื้อคลุมกางเกงขายาวถุงมือเพื่อป้องกันเท่าภูเขาไฟและความร้อนจากการระเบิด 2. ใส่หน้ากากอนามัยแว่นตาทุกชนิดเพื่อป้องกันเท่าภูเขาไฟ 3. เตรียมเสบียงยารักษาโรคเครื่องใช้ที่จำเป็นรวมทั้งเครื่องมือสื่อสารเช่นโทรศัพท์วิทยุ FM AM 4. ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างเคร่งครัดและเมื่อทางการสั่งอพยพให้อพยพออกจากพื้นที่ทันทีอาจไปรวมตัวกันที่สถานที่หลบภัยทันที 5. ไม่ควรหลบอยู่ในอาคารสิ่งก่อสร้างเพราะอาจถล่มลงมาจากแผ่นดินไหวหรือเท่าภูเขาไฟโทษของภูเขาไฟระเบิดทำให้เกิดอะไร 1. แรงสั่นสะเทือนมีทั้งการเกิดแผ่นดินไหวเตือนแผ่นดินไหวจริงและแผ่นดินไหวติดตามถ้าประชาชนไปตั้งถิ่นฐานอยู่ในเชิงภูเขาไฟอาจหนีไม่ทันเกิดความสูญเสียแก่ชีวิตและทรัพย์สิน 2. การเคลื่อนที่ของลาวาอาจไหลออกมาจากปากปล่องภูเขาไฟเคลื่อนที่รวดเร็วถึง50กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มนุษย์และสัตว์อาจหนีภัยไม่ทันเกิดความสูญเสียอย่างใหญ่หลวง 3. เกิดฝุ่นภูเขาไฟเท่ามูลบอมภูเขาไฟระเบิดขึ้นสู่บรรยากาศครอบคลุมอาณาบริเวณใกล้ภูเขาไฟและลมอัดพัดพาไปไกลจากแหล่งภูเขาไฟระเบิดหลายพันกิโลเมตรภูเขาไฟพินาโตบูระเบิดที่เกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ฝุ่นภูเขาไฟยังมาตกทางจังหวัดภาคใต้ของไทยเช่น จังหวัดสงขลานราธิวาสและปัตตานีเกิดมลภาวะทางอากาศและแหล่งน้ำกินน้ำใช้ของประชาชนรวมทั้งฝุ่นภูเขาไฟได้เกิดขึ้นไปถึงบรรยากาศชั้นสตราโตสเฟียร์ใช้เวลานานหลายปีฝุ่นเหล่านั้นถึงจะตกลงมาบนพื้นโลกจนหมด 4. เกิดคลื่นสึนามิขณะเกิดภูเขาไฟระเบิดโดยเฉพาะภูเขาไฟใต้ท้องมหาสมุทรคลื่นนี้จะโถมเข้าหาฝั่งสูงขนาดตึก3 ชั้นขึ้นไปกวาดทุกสิ่งทั้งผู้คนและสิ่งก่อสร้างลงสู่ทะเลเป็นที่น่าหวาดกลัวยิ่งนัก 5. หลังจากภูเขาไฟระเบิดมีฝุ่นเท่าภูเขาไฟตกพัดถมอยู่ใกล้ภูเขาไฟเมื่อฝนตกหนักอาจจะเกิดน้ำท่วมและโคลนถล่มตามมาจากฝุ่นและเท่าภูเขาไฟเหล่านั้น ประโยชน์ของภูเขาไฟระเบิด 1. การระเบิดของภูเขาไฟช่วยปรับระดับของเปลือกโลกให้อยู่ในภาวะสมดุล 2. การเคลื่อนที่ของลาวาจากการระเบิดของภูเขาไฟทำให้หินอัคนีและหินชั้นใต้ที่ลาวาไหลผ่านการเกิดแปรสภาพเช่น หินแปรที่แข็งแกร่งขึ้น 3. แหล่งภูเขาไฟระเบิดทำให้เกิดแหล่งแร่ที่สำคัญขึ้นเช่นเพชรเหล็กและธาตุอื่นๆอีกมาก 4. แหล่งภูเขาไฟจะเป็นแหล่งดินดีเหมาะแก่การเพาะปลูกเช่นดินที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเป็นต้น 5. แหล่งภูเขาไฟเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเช่นอุทยานแห่งชาติฮาวายในอเมริกาหรือแหล่งภูกระโดงภูอังคารในจังหวัดบุรีรัมย์ของไทยเป็นต้น 6. ฝุ่นเท่าภูเขาไฟที่ล่องลอยอยู่ในอากาศชั้นสตราโตสเฟียร์ทำให้บรรยากาศโลกเย็นลงปรับระดับอุณหภูมิของบรรยากาศชั้นโทรโฟสเฟียร์ของโลกที่กำลังร้อนขึ้นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หรือการเกิดปฏิกิริยาเรือนกระจกและการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำเอลนีโนทำให้อุณหภูมิในบรรยากาศของโลกสูงขึ้นนั้นลดต่ำลง